วัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Beauty Update ทุกความสวยเป็นไปได้กับนิติพลค่ะคุณผู้ชมคะหน้าฝนแบบนี้นะคะเราต้องดูแลรักษาสุขภาพร่างกายแล้วก็สุขภาพผิวหน้าให้ดีๆเลยนะคะระวังจะเป็นสิวค่ะแล้วหน้าฝนแบบนี้เราจะต้องระวังการเป็นสิวยังไงคะหน้าฝนแบบนี้นะคะก็ทำให้เกิดสิวได้ง่ายเหมือนกันค่ะเพราะว่าความชื้นในอากาศที่สูงขึ้นนะคะก็จะทำให้เกิดสิวได้ง่ายค่ะเพราะว่าแบคทีเรียเนี่ยจะเจริญเติบโตได้ดีนะคะพอไปเจอเหงื่อเชื้อโรคหรือฝุ่นละอองนะคะก็จะสะสมหมักหมมทำให้เกิดสิวค่ะเป็นอย่างนี้นี่เองเทคนิคในการดูแลผิวง่ายๆในหน้าฝนนะคะก็คือรักษาความสะอาดเป็นหลักและแต่งหน้าให้น้อยเพื่อป้องกันการเกิดสิวอุดตันค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะควรจะทำความสะอาดผิวหน้าเป็นประจำวันละ2ครั้งนะคะเพื่อชำระล้างสิ่งสกปรกและน้ำมันส่วนเกินด้วยผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนต่อผิวหน้างดการขัดหรือถูผิวหน้าแรงๆค่ะวิธีดูแลผิวหน้าเพื่อป้องกันการเกิดสิวในหน้าฝนไม่ยากค่ะแต่ว่าบางทีเนี่ยเธอก็มากับฝนนะคะอย่างนี้จะทำยังไงคะไปอัปเดตวิธีการจัดการกับเธอสิวในหน้าฝนกันค่ะเทคนิคการดูแลผิวง่ายๆแต่ได้ผลดีในช่วงหน้าฝนนี้นะคะแนะนำการรักษาความสะอาดของผิวเป็นหลักค่ะสำหรับผู้ที่มีสิวนะคะหลีกเลี่ยงการกดแกะสิวเองเพราะนอกจากจะทำให้เกิดรอยแดงรอยดำแล้วแผลเป็นสิวก็จะเป็นมากกว่าเดิมด้วยนะคะสำหรับสาวๆที่มีปัญหาสิวแต่ว่าจะต้องแต่งหน้าก็แนะนำไม่ใช้เครื่องสำอางและรองพื้นซึ่งเป็นสูตร water based หรือ non comedogenic ก็จะช่วยลดปัญหาสิวได้ดียิ่งขึ้นค่ะนวัตกรรมความงามสำหรับผู้ที่มีปัญหาสิวนั้นนะคะแนะนำ acne sure ค่ะซึ่งเป็นการรักษาสิวทั้งสิวอักเสบและสิวอุดตันโดยมีการกดสิวและจัดการกับสิวอักเสบรุนแรงรวมทั้งแต้มกระแต้มแผลเป็นมาร์กกระชับรูขุมขนการรักษาที่เป็นไปอย่างต่อเนื่องนั้นครอบคลุมถึงการดูแลผิวด้วยนะคะเมื่อการรักษาจบผิวกลับมามีสุขภาพดีใสยิ่งขึ้นลดปัญหาทั้งสิวอักเสบและสิวอุดตันรวมทั้งลดความมันกระชับรูขุมขนทำให้สาวๆเผยผิวหน้าใสได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะอย่างไรก็ตามในการรักษาสิวนั้นเราก็ควรจะพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นและลดปัญหาผลแทรกซ้อนจากการที่ใช้ยาสิวโดยตัวเองค่ะเธอมากับฝนก็ขอให้เธอรีบไปกับฝนเลยค่ะถ้าเป็นสิวหน้าฝนนะคะขอให้รีบรักษารีบหายดีที่สุดค่ะใช่แล้วล่ะค่ะเพราะเราเชื่อว่าทุกความสวยเป็นไปได้นะคะแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากสวยแบบไม่ตกเทรนด์นะคะอย่าลืมติดตามชมช่วง Beauty Update ทุกความสวยเป็นไปได้กับนิติพลค่ะสนับสนุนโดยทุกความสวยเป็นไปได้